ทะเลกันปะสดเลยครับโอ้ได้เยอะมากวันนี้เดี๋ยวเราไปดูอะไรกันดีครับร้านผมนะเพราะว่าไม่ว่าหรอกใครจะเปิดทั้งสองช่องแต่ว่าต้องคนสกรีนเก็บปูมาได้ไหมยังไม่ได้แกะไอ้เราปูหนีบมือนะลูกขอดูแกะปูหน่อยนะคะนู่นมาดูนู่นได้เยอะเลยยังไงดูได้ปูเป็นกองเลยหนูถามย้ำเฮียถามย้ำเฮียว่า3 มิลหรือ3 มิลครึ่ง3 มิลครึ่งนี่ก็ได้เนื้อเลยใครนะเลยให้เจมอ่ะเจมช่วยแล้วทำโคตรนานนี่เย้แม่ได้ปูเยอะเลยนะคะวันนี้ไอ้มรสุมมันเข้ามา2 วันที่แล้วอะค่ะพี่มรสุมเข้าแล้วตอนคืนมันโตถ้าคืนแข็งปูจะเข้าแต่ว่ามันก็ไม่คุ้มกับขยะของเสียขยะมาเต็มเลยขยะเยอะกว่าปูปูเนี่ยมีแค่นั้นเลยแต่ขยะเอากระป๋าไหนดูปูเอามาไหมปูสดๆเลยฮะกระรอให้แอกเอาไปเมื่อกี้แอกเนี่ย
ไอ้ถุงอ่ะมันทับอยู่อันนึงสีเหลือง ใคร อ่ะ เอาสีขาวด้ามไปปะ เนี่ยน่ะถุงมันทับอยู่อ่ะฝากนะเหนียวก็มาแล้วนี่แหละ หวานเกินก็ได้บานอ่ะ อ๋อแล้วเอียมอ๋อปกติมันมีถุงตรงนี้มันมีตะขออยู่ไม่ใช่เหรอเอียมอะไร โอ้ ที่บ้านหนูก็มีกำหนึ่งมีห้าอัน มาติดโดนเอา ไม่อยากเอามาเยอะเลยเพราะยืมเขายืมไปไงมันเลยนะคดี ไปเยอะมากเลย ไม่เยอะหรอกพี่เขาแค่ที่เห็นเลยที่เหลือขยะ ตั้งเหลือขยะเขาข้างล่างจะใครพลาดกับเรือไปขึ้นว่าเนี่ยอย่าเขาต้องมาเวียนเอาไปทั้งลูกเลย โอ้ยโอ้ทำกินได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เอาให้ดีนะ ลู สื่ ก อสา ว่าร กันให้รู้ ไป เรื่อง กัน นะ ค่ะมาเร็ว โอ้หนีบมือ ฮะในรถอ่ะ การทำกับข้าวด้วยอร่อยมากเลยเจ้านี้ครับประจำก็ซื้อปลาหมึกปูมาให้เขาทำให้ครับแซ่บมากครับผม คนเยอะพี่เอาปูมาลงอีกแล้ว ปูนี่ หนีบได้นะเดี๋ยวมันยังเป็น ร้อนนะลูกไม่น้ำซื้อเซเว่นนะ 120เอา100เดียวพอนี่ก็ไปซื้อที่เลยนะคะให้อันนั้น20 บาทได้หมดเลยไม่หวานค่ะ ได้ครับผัดกะเพราปลาหมึกกระดองกับทอด มีกระดองทอดกระเทียม ได้ ได้ ค่ะ ค่ะ ไปเลยดูต่อ หิวน้ำ ไปกินนู่นดูต่อดูหอยหวานมันเป็นกัน จะปูค่ะเยอะมาก
เอามือตบๆใจใหญ่ๆเลยจ้าคุณแม่สวยไหมคะกุ้งขาวไหมจ๊ะปลาหมึกมีนะจ๊ะสวยๆจ้า ก่อนได้นะคะหมึกแห้งกุ้งแห้งหอยโขงจำกระดาษ เพราะอะไรครับ จำกระดาษที่หน้าร้อน นะจ๊ะ เป็นมาแล้วนะ โอ้ตัวใหญ่จังเลยอ่ะโอ้เรามีตัวใหญ่มาก ได้แล้วค่ะ นั่นนะอยู่ปลายทางนู่นค่ะลูก 102ชุดหนูให้108เลยนะพร้อมเครื่องเลยค่ะ แม่เจ๊มันเลยมาแล้วค่ะลูก แต่ช้อนนี่มันมีแค่กล่องเดียวล้างมันก็ยุ่ยแล้วล่ะ ลองไหมคะชิมได้นะคะลองนะคะควรชิมได้นะจ๊ะชิมดูก่อนได้จ้า ตัวใหญ่ๆเลย กระพงย่างโอ้ยบูมป้นบึกกินได้เว้ยก็ไม่รู้เลยดูว่าเลยผมจะไปปล่อย แกะปู ยังมีอีกหน่อยนึงอย่าเพิ่งตัดสินใจว่าห้า เป็นหกก็ได้ ถูกต้องเพราะมันหกอยู่ในนี่ไงจริง ดูเรื่องนั้นมีอันนั้นหมดยังอ่ะตามยังอ่ะหมดแล้วแหละ กลางมีแบบ ใหญ่ยังไม่มีแล้วนี่สุด มีแค่3ตัวใช่ไหมพี่ชาย ว้าวปูอ้าวสิคะพูดดังๆค่ะ อย่าลืม อย่าลืมกดติดตามกด หันหน้ามามองกล้อง อย่าลืม อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เราแอนนาและกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบายด้วยค่ะ บ๊ายบาย